คลิปนี้เรามาฝึกอ่านออกเสียงภาษาฝรั่งเศสกันนะคะคือพี่ตีได้กันบ้านมาค่ะคุณครูให้เขียนเรียงความแล้วก็ให้ไปเล่าเรื่องราวนะคะที่เราเรียบเรียงมาคือเป็นการฝึกทั้งฝึกเขียนฝึกอ่านแล้วก็ฝึกพูดนะคะเพราะว่าพอเราอ่านแล้วเราก็จะต้องมีการอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะกันบ้านในครั้งนี้นะคะก็มีชื่อเรื่องว่ามงนาเยอร์ก็คือเป็นเกี่ยวกับสถานที่นะคะเราจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับสถานที่อะไรก็ได้นะคะสำหรับพี่ตีก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวนะคะพี่ตีเล่าคร่าวๆก่อนก็คือว่าพี่ตีเล่าเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆที่พี่ตีไปท่องเที่ยวมานะคะว่าแต่ละสถานที่พี่ตีได้อะไรบ้างในคลิปนี้พี่ตีจะอ่านอย่างเดียวนะคะแล้วก็ยังไม่แปลท่านใดที่ดูแล้วอยากจะฝึกอ่านออกเสียงก็ลองฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะเพราะเดี๋ยวพี่ตีก็จะขึ้นบทความให้ได้ฝึกอ่านกันค่ะถ้าเกิดว่าประโยคไหนหรือการออกเสียงอะไรนะคะที่ผิดพลาดสามารถคอมเมนต์บอกพี่ตีได้นะครับเพราะว่าพี่ตีจะได้นำไปพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นค่ะเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาอ่านออกเสียงหรือเขียนอะไรเนี่ยมันไม่ถูกต้อง100%นะคะเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของสาขานะคะแต่ก็จะพยายามอ่านให้ถูกต้องนะคะถือเป็นการฝึกฝนค่ะอันนี้ท่านใดที่เรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยตัวเองลองทำแบบพี่ตีก็ได้นะคะอัดคลิปแล้วก็ลองดูแล้วก็ลองฟังค่ะว่าตรงไหนที่เรายังมีข้อผิดพลาดอยู่นะคะเรามาเริ่มกันนะคะ Mon ailleurs Je suis thaïlandais J'ai grandi en Thaïlande Quand j'étais en Thaïlande je voyageais seulement dans mon pays mais ce n'était pas souvent bien sûr j'aime la liberté j'adore voyager mais je n'ai pas toujours assez d'argent pour partir ma vie a changé quand j'ai rencontré un homme français. Maintenant, je vis avec lui. J'ai eu la chance de découvrir d'autres pays grâce à mon conjoint. J'ai voyagé dans plusieurs endroits en Europe et ailleurs. Pendant mes voyages, j'ai vu des paysages différents, des cultures variées, des langues nouvelles et des façons de vivre très intéressantes. C'était une grande richesse pour moi. Le voyage m'a beaucoup appris sur le monde et sur moi-même. Chaque voyage était une nouvelle aventure. J'ai eu la chance de visiter des endroits magnifiques. Par exemple, je suis allé à Paris, une ville très célèbre. C'était comme un rêve pour moi. J'ai aussi visité l'Espagne, l'Italie, Venise, Vienne, le Japon et le Vietnam. Chaque pays était différent et intéressant. À Venise, j'ai adoré les canaux et les bateaux. C'était très romantique et unique. À Vienne, j'ai trouvé la ville élégante, calme et pleine de musique. Au Japon, tout était propre et organisé. La culture était très variée. J'ai beaucoup appris. Le Vietnam était très beau aussi avec les bons plats et des paysages naturels superbes. Cependant, tous les voyages n'étaient pas parfaits. Parfois, j'ai eu des surprises comme à Marrakech. Il y avait beaucoup de touristes et il faisait très chaud. Dans certaines villes, on devait faire attention à ses affaires à cause des voleurs. Une fois, à la gare, j'ai vu une situation dangereuse et j'ai eu peur.
Alors, même si le voyage est une grande chance et une belle expérience, il faut toujours être prudent. Il est important de bien se préparer, de rester attentif et de respecter les cultures locales. Malgré ces petits problèmes, je continue à aimer les voyages. Chaque pays m'a appris quelque chose de nouveau. Le voyage m'ouvre l'esprit et me rend plus fort. เป็นยังไงบ้างคะมีตรงไหนผิดพลาดบ้างนะคะมีแน่นอนค่ะออกเสียงผิดยังไงนะคะใช้รูปประโยคผิดยังไงนะคะก็คอมเมนต์บอกพี่ติได้นะคะจะได้นำไปปรับปรุงจากการที่พี่ติเรียบเรียงมาเนี่ยแล้วก็ตรวจทานดูพี่ติพบว่าพี่ติจะมีข้อผิดพลาดในเรื่องของเพศพจน์นะคะอย่างบางทีประโยคนี้ adjective ต้องสอดคล้องกับประธานนะคะถ้าประธานเป็นเพศชาย adjective ก็ต้องสอดคล้องกับประธานที่เป็นเพศชายนะคะประธานเป็นเอกพจน์พหูพจน์นะคะคำกริยาคำนามคำ adjective คำขยายต้องมีการสอดคล้องกันนะคะในภาษาฝรั่งเศสเรื่องเพศพจน์สำคัญมากค่ะท่านใดที่มีคำถามอะไรสงสัยนะคะก็คอมเมนต์ถามกันมาได้ถ้าตอบได้ก็ตอบนะคะตอบไม่ได้ก็จะพยายามไปหาคำตอบมาค่ะเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนาภาษาฝรั่งเศสให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้า Merci et à bientôt